เดือนนี้อายุครบ27 ปีแล้วเนาะ11 ปีแล้วอะที่อยู่วงการมาช่องว่างที่อาจารย์อาจจะพูดถึงมันมีพื้นที่ให้เป็ดเยอะมากๆด้วยแล้วเราสามารถเป็นเป็ดที่พรีเมียมได้ไม่มีใครสามารถแทนใครได้แล้วก็ไม่มีใครดีกว่าใครอยากลาออกแต่ทำไมไม่ออกสักทีใช่และตอนนี้มันก็ไม่ใช่แล้วอะไรคือความมั่นคงสวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะคะวันนี้มากันแบบสบายๆนะคะเดือนนี้อายุครบ27 ปีแล้วเนาะซึ่งมันก็เป็นเวลาประมาณแบบ11 ปีแล้วอะที่อยู่วงการมาเหมือนเมื่อกี้นั่งทำ reflection self reflection นั่งตกตะกอนกับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์อะไรบางอย่างกับคนดูแล้วก็เหมือนเป็นการแบบพูดคุยมาแชร์ซึ่งกันและกันเนาะก็รู้สึกว่าไม่ได้มาพูดคุยกับคนดูแบบสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเราจะมาคุยทั้งในเรื่องแบบการงานการเงินความสัมพันธ์ self care self development ประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคนเรื่องวันนี้ที่จะมาคุยกันโอเคซึ่งอย่างแรกเลยก็คือการงานเนาะถ้าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้วอะคือตอนนั้นเราก็เป็นเด็กม.ปลายคนหนึ่งที่มีความฝันอยากเข้าหมอและบังเอิญได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์อะไรเงี้ยพอได้เล่นซีรีส์เราก็เข้าหมอก็เรียนถ่ายซีรีส์ทำงานมีเปิดช่อง YouTube มีซิงเกิลของตัวเองจบมาทำงานลองผิดลองถูกทำธุรกิจนู่นนี่เนาะก็จนมาเป็นถึงเราทุกวันนี้เวลาผ่านไปเร็วมาก10 ปีในการงานเนี่ยเอาจริงสิ่งที่ได้เรียนรู้เลยอะมันมีวันหนึ่งเว้ยที่ตอนนั้นอยู่ประมาณปี 5ซึ่งเป็นการวนวอร์ดเป็น ENT ก็คือเป็นหูคอจมูกแล้วเราก็แบบเหมือนเวลาเดินราวเราก็จะแบบมีอาจารย์เราก็เดินตามอาจารย์เดินไปตามห้องคนไข้ต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนอาจารย์ท่านเนี้ยเป็นอาจารย์ที่เหมือนเขาชอบพูดชอบแชร์ประสบการณ์นู่นนี่ด้วยแล้วมันมีประโยคนึงที่เรายังจำอยู่ทุกวันเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแอพพลายใช้กับชีวิตเราได้มากๆเลยอะก็คือเขาบอกเราว่าแบบถ้าสมมติทางนึงมันแน่นอีกทางนึงก็แน่นจริงๆแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปตามทางก็ได้เราก็สามารถไปตรงระหว่างทางได้เพราะตรงระหว่างทางมันก็ยังมีช่องว่างอยู่อะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่เขาอยากจะสื่อก็คือประมาณว่ามีความรู้ทางด้านหมอด้วยแล้วมีความรู้ทางด้านวิศวะด้วยอะไรเงี้ยมันยังมีช่องตรงกลางอีกเยอะแยะเลยที่ทำให้เราแบบสามารถไปเติมเต็มได้อะไรเงี้ยอย่างสมมติของเราสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ก็คือการแบบเป็นนักแสดงการเป็นยูทูบเบอร์การทำคอนเทนต์และอีกส่วนหนึ่งเลยก็คือการเป็นแพทย์ซึ่งเรามองว่าแบบถ้าทางนักแสดงอย่างเดียวมันแน่นมากๆใช่ป่ะหรือการเป็นหมออย่างเดียวมันก็แน่นมากๆมันมีแทร็กของมันสิ่งที่เราเป็นตอนนี้มันก็เหมือนแบบอยู่ตรงกลางนิดนึงระหว่าง2 ทางซึ่งมันมีพื้นที่ให้กับเราเยอะมากเลยแล้วมันก็ให้โอกาสอะไรกับเราเยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละที่เป็นช่องว่างที่อาจารย์อาจจะพูดถึงเราก็เลยรู้สึกว่ามันจริงแล้วก็หลายๆคนอาจจะแอพพลายไปใช้ได้ซึ่งเราว่าเด็กๆสมัยเนี้ยหลายๆคนก็อาจจะทำหลายอาชีพมีจ็อบเสริมมีพาร์ทไทม์อะไรเงี้ยเนาะช่วงนี้เราก็แบบคุกคีกับน้องๆเด็กๆแบบปี 3 ปี 4อินเทอร์อะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่าน้องๆเก่งกันมากๆเลยหลายๆคนคือแบบรับพาร์ทไทม์หลายๆที่แล้วก็แบบหรือว่ามีสกิลในหลายๆด้านอะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเราแบบเป็นเป็ดหรือเปล่าซึ่งจะบอกว่าแบบฉันนั่นก็เป็นเป็ดเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีพื้นที่ให้เป็ดนะมันมีพื้นที่ให้เป็ดเยอะมากๆด้วยแล้วเป็ดก็อร่อยด้วยอย่างแบบโฟร์ซีซั่นหรือแบบคาร์บโรดอะไรเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสด้วยซ้ำอะไรเงี้ยการที่เรามีหลายสกิลการที่เราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างเป็นคนที่โอเคกับหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเอาจริงคือเราเคยรู้สึกเหมือนกันว่าแบบเราแบบมันเหมือนไม่สุดทางอะไรเงี้ยคือเราก็ยังรู้สึกอยู่แต่เราก็รู้สึกว่าแบบแต่ที่ผ่านมาเราก็อยู่มาด้วยตลอดนะ10 ปีที่ผ่านมามันก็แบบอยู่มาได้เรื่อยๆนะอะไรเงี้ยเราเคยมี mindset ว่าแบบลึกๆของเราคือเรารู้สึกมันตลอดเลยว่ามันเป็นงานที่ไม่มั่นคงมันขึ้นอยู่กับโอกาสที่เราได้รับมามันขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบพยายามหาอาชีพที่2อย่างแบบโอเคการเรียนหมอหรือว่าหาอย่างอื่นทำเพราะเรารู้ลึกๆมาเลยตลอดว่างานสิ่งเนี้ยมันไม่ยั่งยืนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมองย้อนกลับไป10 ปีที่ผ่านมาเอาจริงคือเราก็อยู่มาได้เรื่อยๆในตรงนี้อะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆเราอาจจะไม่ได้มีงานแสดงเยอะมากซึ่งถามว่าเพราะอะไรพอนั่งคิดดีๆเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเพราะความแตกต่างตรงนี้แหละที่มันอาจจะทำให้เราแบบแตกต่างจากคนอื่นๆมันทำให้คนจำเราได้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆถามว่าแบบสวยที่สุดไหมแสดงเก่งที่สุดไหมแบบดีที่สุดไหมเก่งที่สุดไหมก็ไม่มีอะไรเลยแต่ว่าแบบมันอย่างน้อยคนจำได้มันทำให้แบบช่วยให้มีแบบคาแรคเตอร์ก็นั่นแหละเอาเป็นว่าถ้าใครคิดว่าเป็นเป็ดจะบอกว่าเราสามารถเป็นเป็ดที่พรีเมียมได้ในที่พูดคือมันไม่ได้หมายความว่าแบบคนที่เขาไปทางเดียวมันจะผิดนะจริงๆคนที่ไปทางเดียวไปสุดได้เราว่าดีมากๆด้วยดีสุดๆไปเลยแบบคนที่แบบสามารถแบบโฟกัสในทางเดียวแล้วอินแล้วดีฟลงไปอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันแต่คนที่แบบดีฟแต่อาจจะไม่ได้ดีฟสุดหรือคนที่แบบอาจจะแบบชอบทำอะไรหลายอย่างอันนั้นก็เป็นทางของคนคนหนึ่งเหมือนกันมันก็ไม่มีใครสามารถแทนใครได้แล้วก็ไม่มีใครดีกว่าใครเนี่ยค่ะทุกอย่างมันมีทางเสมอมันก็มีช่องว่างให้กับเราเสมอเพียงแค่เราอาจจะต้องหาสิ่งนั้นแล้วก็พยายามแบบพัฒนาตัวเองตลอดเวลานี่คือสิ่งแรกที่ได้เรียนรู้ยาวมากไปได้1 คลิปแล้วอย่างที่2ก็คือวิธีการเลือกงานวิธีการเลือกว่าจะทำงานกับใครให้เลือกที่ตัวหัวหน้างานหรือว่าให้เลือกตัวคนที่แบบสอนงานคนที่เราอยู่ด้วยมากกว่าเนื้อง
านเพราะเรารู้สึกว่าแบบการที่เราได้อยู่กับคนที่มีประสบการณ์คนที่แบบพร้อมที่จะถ่ายทอดให้เราคนที่แบบหมายถึงเอมพัตตี้สอนเราตั้งใจสอนเราอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นแบบสิ่งที่แบบประเมินค่าไม่ได้เลยแล้วเขาก็ให้อะไรกับเราแบบได้เยอะมากกว่าหนังสือหรือว่ามากกว่าแบบแค่เนื้องานเพราะเขาแบบสามารถช็อตคัทสิ่งต่างๆประสบการณ์ของเขามาให้เราแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยอย่างที่3มันจะมีคำถามที่เราเกิดขึ้นกับตัวเองตลอดเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าแบบรู้ได้ไงว่าแบบเราต้องทนทำงานนี้ไหมหรือว่ารู้ได้ไงว่าแบบเราต้องทำสิ่งนี้อยู่หรือเปล่าบางคนก็บอกว่าแบบเราต้องอดทนก่อนนะเดี๋ยวเราจะสบายในภายภาคหน้านะคำถามก็คือเราจะรู้ได้ไงว่าเราควรทำงานนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเวลาทุกครั้งเวลาเราเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะทุกคนก็จะแบบดูบ่นกับการทำงานของตัวเองดูแบบฉันเหนื่อยฉันหนักฉันไม่มีความสุขเลยฉันแบบเลิกงานช้าอยากลาออกแต่ทำไมไม่ออกสักทีเราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็พยายามหาคำตอบซึ่งก็ไม่รู้เป็นคำตอบที่ดีหรือไม่ดีแต่สิ่งที่เราตกตะกอนได้ก็คือถ้าสมมติว่าเราไม่แฮปปี้กับสิ่งที่เราทำอยู่ตรงเนี้ยก็อาจจะให้ถามว่าสิ่งที่กำลังทำตรงเนี้ยมันกำลังลีดไปในปลายทางที่เราอยากจะเป็นไหมปลายทางมันจะแฮปปี้ไหมถ้าปลายทางมันแฮปปี้มันก็โอเคมันอาจจะโอเคที่เราอาจจะยอมทนทำงานหนักในตอนนี้เพื่อที่ว่าโอเคปลายทางมันอาจจะแฮปปี้บางคนอาจจะยอมทำงานหนักตอนนี้เพื่อเก็บเงินเสร็จจะไปเปิดธุรกิจถ้าตอนเนี้ยมันโอเคอาจจะเหนื่อยหน่อยซัฟเฟอร์หน่อยแต่ว่าถ้าปลายทางมันเป็นสิ่งที่เราต้องการอันนั้นก็ทำไปก่อนแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบปลายทางมันไม่ใช่แล้วตอนนี้มันก็ไม่ใช่แล้วจะอยู่ทำไมถูกไหมถ้าใครรู้สึกอย่างนี้อยู่ก็แนะนำให้แบบคิดใหม่แล้วก็อาจจะแบบลองหาทางดูว่ามันก็อาจจะมีทางที่เราใช่มากกว่าไหมอะไรอย่างงี้นะสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกตอนนี้นะเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงแต่ว่าเรารู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วมันไม่ได้มีหรอกคำว่าแบบมั่นคงหรือยั่งยืนหรืออะไรขนาดนั้นนะสุดท้ายเราว่ามันเป็นจังหวะมากกว่าอย่างที่เคยบอกว่าแบบอย่างตอนเด็กๆเรามองว่าแบบงานในวงการบันเทิงมันแบบไม่ยั่งยืนมันไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรคือความมั่นคงทำไมเราต้องตามหาความมั่นคงคืออะไรเนี่ยมันคือจังหวะมากกว่าที่ว่าพอมันมาเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเพื่อที่ว่าเราจะต่อยอดชิปไปอีกทางนึงที่มันอาจจะมีประโยชน์เหมือนกันอะไรเงี้ยหรือว่าแบบพอถึงจุดนึงแล้วก็อาจจะต้องแบบโอเคเปลี่ยนชิปไปอีกจุดนึงชีวิตเรามันไม่จำเป็นจะต้องแบบมั่นคงกับสิ่งเดิมๆไปตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือการแบบ grab and go พอมันมีจังหวะอะไรเงี้ยก็ควรจะแบบใช้ประโยชน์จากตรงนั้นเพื่อที่ว่าเอาตรงนั้นไปต่อยอดต่อหรือว่าพอมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาก็พร้อมที่จะหยิบแล้วก็ไปต่ออะไรเงี้ยคือไม่รู้นะว่าแบบว่าคนอื่นมองว่าไงแต่สำหรับเรารู้สึกว่าแบบมันคือการแบบจับจังหวะของชีวิตแล้วก็แบบการใช้ทุกๆจังหวะของชีวิตให้แบบให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับแต่ละคนอะไรเงี้ยอย่างเราเคยคุยกับเพื่อนเล่นๆอะไรเงี้ยว่าแบบทำไมเราถึงต้องตามหาความมั่นคง What's the point of ความมั่นคงอะไรเงี้ยอย่างแบบอันนี้คือพูดเล่นๆนะแบบสมมติว่าเราทำงานแบบเงินเดือนละ 50,000 ทั้งชีวิตเพราะว่าแบบอนาคตมันก็จะต้องเงินเดือนขึ้นเรื่อยๆเนาะอันนี้คือสมมติว่าเฉลี่ยแบบว่าตลอดชีวิตการทำงานแบบ 50,000 บาทอะไรเงี้ยทำงาน20 ปีก็คือคูณ12คูณ20เนาะมันก็จะอยู่ที่แบบ12 ล้านอะไรเงี้ยซึ่งก็มันก็โอเคแต่ว่าแบบรู้สึกว่าแบบแล้วยังไงถ้าสมมติว่างานมันไม่มั่นคงแต่ว่ามันมีโอกาสที่มันจะได้มากกว่านั้นในอายุแบบในช่วงอายุสั้นๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคือแล้วทำไมถึงจะต้องตามหาความมั่นคงขนาดนั้นเรื่องของการทำงานก็ประมาณนี้แหละจากที่แบบประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะก็ไม่ได้บอกว่าแบบถูกหรือผิดหรือว่ายังไงทุกคนสามารถแชร์กันได้นะคะแต่อันนี้คือแบบในความรู้สึกส่วนตัวอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นประมาณนี้มันเป็นสิ่งที่เราตกตะกอนกับตัวเองแล้วก็รู้สึกมาอันอย่างที่2ก็คือเรื่องเงินใช่ไหมเงินเอาจริงก็เป็นสิ่งสำคัญของชีวิตค่ะทุกคนเรียนรู้ว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตช่วงนี้ก็คือเรียนรู้ในเรื่องของการแบบลงทุนก็พยายามหาข้อมูลหาความรู้แล้วก็ได้ลองไปหลายๆอย่างก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอยู่ในช่วงการเรียนรู้แล้วก็พยายามจะทำให้มันแบบเก็บเงินออมเงินให้มันแบบงอกเงยหรือแบบเอาไปต่อยอดทำอื่นๆสิ่งอื่นๆแต่ว่าเอาเป็นว่ามาแชร์ในเรื่องที่ว่าสิ่งที่แบบรู้สึกว่าตัวเองซื้อแล้วแบบคุ้มสุดกับสิ่งที่ตัวเองซื้อแล้วรู้สึกเสียดายมากที่สุดละกันสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าซื้อแล้วคุ้มที่สุดก็คืออะไรก็ตามที่เป็นการแบบซื้อเวลาเว้ยทุกคนแบบอย่างเช่นการแบบตัดต่ออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเป็นอะไรที่แบบเราไม่ได้ถนัดแล้วมันช่วยให้ชีวิตเรามันแบบง่ายขึ้นแล้วก็ไปทำอะไรที่ทำให้เราแบบสามารถโฟกัสในเฉพาะในสิ่งที่เราถนัดหรือว่าสิ่งที่เราจำเป็นที่เราจะต้องเป็นคนโฟกัสเองอะไรเงี้ยอย่างช่วยตัดต่อช่วยถ่ายรูปหรือว่าช่วยอะไรที่บางทีเราอาจจะแบบไม่ได้ถนัดแต่สำหรับเขาคือมันง่ายมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งนี้คือไม่เคยเสียดายเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราซื้อแล้วคุ้มใช่ไหมมันอาจจะแปลกกว่าคนอื่นแต่ว่าสิ่งที่ผ่านมาที่เรารู้สึกว่าเราซื้อแล้วคุ้มคือเราซื้อรถเว้ยแต่ว่าเราซื้อเป็นแบบรถมือ 2อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่ามันแบบคุ้มมากเพราะว่ารู้สึกว่ามันเหมือนเป็นแบบ private space คือก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่ได้แบบเช่าห้องอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยมี private space พอการซื้อรถมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราแบบมีพื้นที่ที่แบบเป็นของเราจริงๆคือเราชอบอยู่ในรถมากตอนที่แบบไปใช้ทุนทำงานโรงพยาบาลเนี่ยทำงานเสร็จคือต้องรีบเข้า
ารถเข้ารถก่อนเข้าห้องนะเพราะว่าถึงรถก่อนแดดมันร้อนก็แบบถึงรถมาอยู่ในรถก่อนกินข้าวในรถทำทุกอย่างในรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันคือเป็นการซื้อความสะดวกสบายส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการซื้อแบบพื้นที่ private ส่วนหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราซื้อมาในราคาที่มันแบบโอเคที่สิ่งที่รู้สึกว่าแบบซื้อแล้วเสียดายอ่ะก็คือการลงทุนเว้ยทุกคนการลงทุนที่เราไม่มีความรู้เว้ยมันมีช่วงหนึ่งที่เราแบบค่อนข้างแบบโลภอ่ะทุกคนมันมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบอยากรวยแล้วก็เหมือนคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยก็พูดถึงแล้วก็ทุกคนก็แบบโน้มน้าวแล้วเราก็แบบเห็นแล้วก็เขาก็ทำได้เราก็ทำได้นี่นะแล้วก็มันอาจจะเป็นความนอกจากแบบความโลภแล้วมันยังเป็นแบบอีโก้ด้วยทุกคนว่าแบบเราทำได้อยู่แล้วแบบเพื่อนคนอื่นทำได้เราก็ทำได้มันจะไปยากอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะซึ่งจริงๆตอนนี้ก็พยายาม slow down แต่ว่าก็ยังเรียนรู้อยู่ทุกคนยังเรียนรู้อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เสียดายคือการที่เราซื้อของหรือเราซื้ออะไรให้กับคนที่เขาไม่ได้เห็นค่าในสิ่งนั้นอันนี้ก็คือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเสียดายมันก็เลยทำให้เรียนรู้ว่าแบบเวลาจะซื้ออะไรให้ใครอะไรเงี้ยก็ควรซื้อให้คนที่แบบ appreciate จะดีกว่าเลยคิดดีๆก่อนที่จะซื้ออะไรให้ใครอะไรเงี้ยต่อมาก็คือในพาร์ทความสัมพันธ์ใช่ไหมโฟกัสที่ตัวเอง เรียนรู้ก็คือรู้สึกว่าแบบสุดท้ายแล้วก็มีเราเนี่ยแหละที่จะแบบอยู่กับเราไปตลอดแล้วก็มีแต่เราเนี่ยแหละที่เราจะสามารถทำอะไรให้เราดีขึ้นได้อะสุดท้ายคือการที่แบบการโฟกัสตัวเองการพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งที่เราจะไม่เสียดายและเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดอะไรเงี้ยจริงๆแล้วก็ความสัมพันธ์รู้สึกว่าแบบมันโอเคมากๆเลยกับการที่แบบบางความสัมพันธ์เราจะตัดทิ้งหรือบางความสัมพันธ์มันอาจจะแบบโอเคเราจะสนิทกันในช่วงบางเวลาอะไรเงี้ยคือมันเป็นธรรมดาของชีวิตมากๆเลยคือตอนเด็กๆเวลาเจอเพื่อนต่างประเทศอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะรู้สึกว่าแบบอยากจะคีปความสัมพันธ์นี้ไปให้ได้นานที่สุดนะอะไรเงี้ยถึงจะพยายามยังไงแต่ว่าด้วยบริบทรอบข้างเนาะเราแบบอยู่ตรงนี้เขาอยู่คนละประเทศเราแบบไม่ได้มีการทำงานร่วมกันหรือไม่ได้เจอกันอะไรขนาดนั้นมันก็โอเคที่ว่าความสัมพันธ์มันจะสนิทกันในช่วงเวลาหนึ่งมันไม่ได้แปลว่าการที่แบบเราเคยสนิทกับคนนี้แล้วเราต้องสนิทไปตลอดแล้วถ้าสมมติเราไม่สนิทไปตลอดเราจะรู้สึกผิดกับตัวเองอะไรคือมันไม่ใช่คือเรารู้สึกว่าแบบความสัมพันธ์มันก็เป็นขึ้นลงเหมือนกันมันก็คือแบบ grab and go เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าวันไหนที่เรามีเรื่องหรือมีเรื่องอะไรมันก็สามารถแบบทักไปหาแล้วความสัมพันธ์มันก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็โอเคมากๆเลยที่เราจะตัดบางความสัมพันธ์ที่มันอาจจะบั่นทอนเราหรือว่าท็อกซิกต่อเราขึ้นมาเราตัดเก่งมากเราตัดเรารู้สึกว่ามันอาจจะต้องเชื่อสัญชาตญาณตัวเองนิดนึงถ้ารู้สึกว่าอะไรที่มันจะเป็นพิษต่อเราไม่ต้องรู้สึกผิดกับสิ่งนั้นขนาดนั้นนอกจากนี้เนี่ยในเรื่องความสัมพันธ์นะเราก็ไม่ได้เอ็กซ์เพรสทุกคน เราในเรื่องความสัมพันธ์เราก็ไม่ได้แบบเป็นพี่อ้อยพี่ชอนหรือว่าเราไม่ได้เอ็กซ์เพรสแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าแบบอะไรก็ตามที่ทำแล้วไม่รู้สึกเสียดายกลัวที่สุดคือความเสียดายดีกว่าที่ว่าแบบพอผ่านไปแล้วเราจะรู้สึกว่าแบบเสียดายรู้งี้น่าจะทำแบบนี้แบบไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยค่อนข้างเต็มที่มากๆเลยกับแบบทุกความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแต่มันก็ในเรื่องของแบบการดูแลตัวเองการพัฒนาตัวเองการมีช่วงเวลาว่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆยิ่งแบบโตขึ้นมารู้สึกว่าแบบเราต้องมีช่วงเวลาว่างๆอาจจะต้องมีช่วงเวลาสักแบบ 1-2 ชั่วโมงที่แบบได้อยู่กับตัวเองที่แบบไม่ได้ต้องมีงานไม่ได้ต้องมีอะไรเร่งด่วนแล้วก็แบบได้นั่งอยู่กับตัวเองแล้วก็เหมือนจะได้ให้ตกตะกอนกับตัวเองว่าแบบเหมือนแบบเป็นการรีเฟล็กว่าตอนเนี้ยทำอะไรอยู่แล้วก็เราแนวทางชีวิตจะไปทางไหนเราอยากเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมแบบเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ได้คิดกับตัวเองอะไรเงี้ยรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญการดูแลตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญตอนเด็กๆใช่ไหมจำได้ไปกองถ่ายอะไรเงี้ยพี่ช่างแต่งหน้าก็แบบโอ้ผิวดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจะบอกว่าให้ใช้สกินแคร์ด้วยนะเดี๋ยวจะเสียดายหน้าโตขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งตอนเด็กๆเราก็ทำไมเราก็แบบเราก็ผิวดีอยู่แล้วแบบว่าเราก็ไม่ได้คิดนะว่าแบบว่ามันอนาคตเราจะแบบอายุเยอะขึ้นแล้วมันก็อาจจะยากขึ้นอะไรเงี้ยอย่าคิดว่าอายุแบบ20ยังไม่ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ย20-30อะไรเงี้ยก็เริ่มดูแลตัวเองนะคะแล้วก็มันไม่ใช่ว่าแบบมันเป็นช่วงการดูแลตัวเองมันต้องเป็นแบบ long term เนาะแบบว่ามันก็คือการ blend in กับไลฟ์สไตล์ทั้งเรื่องการกินการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆฝึกกันไปทุกคนหลายๆคนจะชอบรู้สึกว่าแบบรอแบบ30รอแบบ40รอมีเวลาแล้วค่อยไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยจะบอกว่าแบบคงอาจจะไม่ได้มีวันนั้นก็ได้ที่แบบเราจะมีเวลาทุกคนแต่เราแค่ต้องหาเวลาตอนนี้แหละเหมือนแบบแค่ prioritize สิ่งนั้นแล้วก็ทำมันให้มันเป็นแบบ blend in เหมือนเป็นการแบบแปรงฟันทุกคนที่เรามีเวลาให้กับการแปรงฟันในเรื่องของการพัฒนาตัวเองคือเรารู้สึกว่าการอยู่ใกล้กับคนที่เราอยากจะเป็นแบบนั้นเป็นทางลัดที่สุดที่จะทำให้เราเป็นแบบนั้นหรือจริงๆแล้วว่าแบบอาจจะไม่ได้ต้องไปอยู่ใกล้ก็ได้บางคนอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสในสิ่งนั้นใช่ไหมแต่ว่าการอ่านหนังสือที่เขาเขียนหรือการฟังพอดแคสต์ที่เขาเป็นคนพูดอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบอยู่ในเส้นทางที่ทำให้เราแบบไปสู่จุดนั้นที่เขาเป็นได้อะไรเงี้ยโตขึ้นมาเราแบบถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบคุยกับใครขนาดนั้นจริงๆแล้วเราชอบอยู่คนเดียวเว้ยทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราเจอใครที่แบบรู้สึกว่าแบบอินสไปร์เรามากๆคือเราจะชอบคุยกับคนนั้นมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบเรา
ได้อะไรจากเขาเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเซลฟ์แคร์เซลฟ์เดเวลลอปเมนต์อะไรหรอกแต่ว่าเมื่อกี้พอพูดถึงแบบคนที่เหมือนเก่งๆอะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนเคยไปคุยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือคุณสมบัติที่เราควรจะเป็นในโลกของการเป็นผู้ใหญ่อะก็คือการที่เราเป็นคนเชื่อถือได้ไว้ใจได้เว้ยไว้ใจได้ของเขาคือแบบคำพูดเป็นคำพูดกล้าปฏิเสธเป็นกล้าปฏิเสธอะไรเงี้ยหมายถึงว่ารู้สึกว่าแบบการไว้ใจได้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในโลกของการเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยที่เราเคยได้ยินมาก็คือแบบมันมีผู้ใหญ่ก็บอกว่าแบบถ้าเราเป็นคนที่ไว้ใจได้อะไรเงี้ยมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาเราแบบเยอะมากๆเลยเขายกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าแบบโอเคถ้าสมมติว่ามีนักธุรกิจแบบระดับแบบล้านหรือ10 ล้านอะไรเงี้ยเขาโอเคเขาอาจจะมองหาคนที่จะทำกำไรให้กับเขาอะมากที่สุดอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเป็นนักธุรกิจอีกเลเวลนึงที่เขาอาจจะแบบมีเป็นพันล้านหมื่นล้านอะสิ่งที่เขาจะมองหาอาจจะไม่ใช่กำไรที่มากที่สุดดีลที่อาจจะให้กำไรมากที่สุดแต่ว่ามันจะเป็นคนที่เขารู้ว่าเขาไว้ใจได้แน่ๆที่รู้ว่าจะไม่หายไปอะไรประมาณนี้เขาก็เลยบอกว่าแบบให้เป็นคนที่แบบไว้ใจได้พึ่งพาได้สิ่งนี้แหละจะทำให้แบบมันมีโอกาสดีๆเข้ามามากมายแต่ในขณะเดียวกันเราก็ควรจะต้องแบบพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้ดีด้วยอะไรเงี้ยแต่สิ่งนี้เป็นคุณสมบัติที่แบบอยากให้มีก็เลยอยากมาแชร์ต่อเหมือนกันว่าแบบจริงๆมันเป็นคุณสมบัติที่ดีค่ะทุกคนถ้าสมมติทุกคนมีก็เป็นสิ่งดีนะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็ไม่รู้ว่าแบบทุกคนจะได้อะไรไหมจากสิ่งนี้แต่ว่าก็เหมือนก็แบบมานั่งแชร์นั่งพูดให้ฟังเนาะว่าแบบ10 ปีที่ผ่านมาได้เรียนรู้อะไรบ้างเอาจริงมันอาจจะไม่ใช่10 ปีด้วยจริงๆแล้วว่ามันอาจจะเป็นความคิดในช่วงนี้อะแต่ว่าก็10 ปีที่ผ่านมามันก็เชฟให้เราเป็นเราในทุกๆวันนี้แหละโอเคก็ประมาณนี้นะคะทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้อะไรหรือไม่ก็ถ้าไม่ได้อะไรก็ขอบคุณเหมือนกันที่แบบอุตส่าห์นั่งฟังตอนนี้แล้วก็แบบถ้ามีอะไรก็สามารถแชร์กันได้นะครับเอาจริงตอนนี้ก็แบบ27ใช่ป่ะ10 ปีผ่านไปเร็วมากเลยทุกคน37เราจะยังได้มาคุยตรงนี้กับทุกคนไหมนะไม่ชัวร์เหมือนกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วแบบมันไม่ได้มีอะไรแน่นอนขนาดนั้นนะโตขึ้นมาเราก็ไม่รู้สึกว่าแบบมันมีอะไรแน่นอนขนาดนั้นชีวิตเรามันก็แบบขึ้นลงแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ enjoy the now แบบว่าแฮปปี้ตอนนี้แฮปปี้ก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยเนาะก็ขอบคุณที่อยู่มาด้วยกันแล้วก็โตมาด้วยกันนะครับผมก็สู้ๆกันต่อไปนะคะถ้าใครทำหลีก็เป็นกำลังใจให้นะครับบาย